มาครับมาดูวิธีการเปิดโหมดของรถตระกูล110i ไม่ว่ารถออโต้หรือว่ารถเกียร์นะครับผมอธิบายแบบคร่าวๆก็แล้วกันนะครับเริ่มมาตั้งแต่ฝา110ก็แล้วกันที่เขาออกแบบช่องโหมดแบบนี้มาครับเพื่อให้รถมันกินอากาศได้เยอะที่สุดก็คือว่าแอร์โฟมันจะไม่แบ็กไว้เลยเนี่ยเดี๋ยวผมจะวัดกับเวอร์เนียที่ใช้กับวัดด้านในนะแบบเฉพาะเลยเนี่ยผมวัดไอตรงคอคอดตรงจมูกวาล์วนะครับมันก็อยู่ที่ประมาณ22กว่าครับ22.2ใน110ไอแล้วก็มาดูทางออกก็ประมาณ22.2เหมือนกันนะครับก็ประมาณนี้แหละแล้วก็ทางออกคือปากทางเลยเนี่ยก็22กว่าเหมือนกัน22.2เหมือนกันซึ่งมันก็ไม่เยอะนะแล้วผมใช้หลักการยังไงมาเปิดเวฟ110พวกกล่องเดิมนะเพราะผมจำของฝาพวกรถออโต้เนี่ยอย่างเช่นคลิกสกูปปี้ไออะไรเนี่ยเพราะว่าวาล์วอะไรวาล์วไอดีเสียมันเท่ากันเดี๋ยวเรามาดูเลยว่าเปิดยังไงอาจจะไม่ค่อยชัดนะมาดูเดี๋ยวผมวัดให้ดูตรงคอคอดตรงจมูกวาล์วนะเนี่ยครับพอร์ตมันจะอยู่เอียงๆนะแต่ว่าพอร์ตมันจะตรงมากเนี่ยครับมาดูมันโตกว่าเยอะนะครับมันอยู่ที่27.3นะครับตรงคอคอดตรงนี้แหละ27.3แล้วก็มาตรงหลังคอคอดเนี่ยหลังคอคอดมาดูกันหลังคอคอดมาดูกันอยู่ที่22.8นะครับแล้วก็ปากทางออกก็22.8นะครับซึ่งเราสามารถสรุปได้ว่าเอาคร่าวๆนะก็ถ้าเราจะเปิดในรถกล่องเดิมพวก110i ที่เป็นลูก53อะไรนี้แหละเราก็ใช้วาล์วเดิมมาเลยแต่ไม่ต้องล้วงบาร์นะเพราะว่ารถเราไม่ได้เป็นกล่องเปิดเราก็แค่แทงด้านข้างจมูกวาล์วข้างจมูกวาล์วตรงนี้ที่ผมชี้อยู่เนี่ย2ข้างเนี่ยให้มันเป็นแบบรูปโอ่งนะรูปโอ่งแบบคอคอดมันค่อนข้างอธิบายยากเนี่ยครับนี่คือพอร์ตเดิมพวกคลิกพวกสกูปปี้ไอนะครับที่เป็น110เนี่ยมันจะอยู่ประมาณนี้แหละอันนี้ถ้าเราดูตรงๆแบบทะแยงนะมันจะอยู่แบบนี้แต่ถ้าว่าเราแบบดูแบบตรงๆเลยเนี่ยมันจะอยู่แบบนี้มันจะเห็นพอร์ตแค่ซีกนึงแต่ถ้าเราเงยมานิดนึงเนี่ยมันก็เริ่มเห็นเต็มใบแล้วแต่ถ้าเราเอียงมานิดมันก็เห็นแบบเต็มเลยก็หลักการประมาณนี้แหละคือไม่ต้องแบบเปิดเยอะก็คือว่าปากทางออกเนี่ยก็เรียนแบบเลยเรียนแบบพวกรถออโต้เพราะว่ารถออโต้เนี่ยมันใช้รอบสูงได้เพราะว่ามันใช้กันเร่งเนี่ยออกตัวเยอะเพราะว่ามันเป็นระบบคัดแรงเบี่ยงหนีศูนย์แล้วก็เป็นระบบเกียร์แบบขั้นบันไดซึ่ง110i เนี่ยมันเป็นระบบเกียร์แบบแมนนวลนะครับคือแมนนวลคือเข้าเกียร์ด้วยตัวเองก็คือว่าเกียร์มันจะไปแบบข้ามแบบสมมติว่า1แล้วก็ไป3แล้วไป6แล้วไป8สมมติประมาณนี้แหละก็เลยก็ถ้าเป็นรถมีคัดมือมันจะอาจจะเรียกรอบได้นะก็คือจะเปิดใหญ่ได้แต่ว่าพวกนี้มันสร้างมาเพื่อแรงบิดแรงทอร์กในรอบต่ำแบบอัตราเร่งดีคือทำประหยัดน้ำมันคือช่องพอร์ตไอดีมันจะไม่แบ็กไว้เลยมันจะไม่แบ็กคือมันจะไม่กักเลยแล้ววิธีการวัดส่วนมากผมก็ไม่ได้วัดที่ขนาดหรอกว่าขนาดเท่าไหร่ผมจะใช้น้ำหรือน้ำมันตวงซีซีแบบรวมเลยถ้าเป็นการวัด Air Flow เขาเรียกว่าถ้าจำไม่ผิดน่าจะเขาจะเรียกว่าเป็นหน่วย CFM อะไรเนี่ยก็ไม่แน่ใจนะก็ประมาณนี้เลยหลักการของการเปิด ID ไม่ต้องใหญ่รูทางออกเนี่ยเท่าเดิมแต่ว่าเน้นสำคัญช่วงที่มันโค้งด้านปีกนั่นแหละปีกตรงนี้แล้วก็คอคอดข้างจมูกข้างจมูกวาล์วเนี่ยเซาะเลยเซาะเหมือนกับพวกรถออโต้เนี่ยคือสูตรผมนะผิดถูกก็ขออภัยนะส่วนเรื่องไอเสียก็ไม่ต้องไปดูมันนะเราต้องใช้สูตรของเราเองเลยเพราะมันจะมาเรียนแบบพวกรถสแตนดาร์ดไม่ได้คือว่ารูปอร์ดตรงทางด้านคอคอด20ทางออกก็20ประมาณนี้แหละแต่ว่าพวกรถออโต้สังเกตนะมันจะว้าวเนี่ยมองเห็นไหมไม่รู้คือมันจะว้าวโค้งมาทางด้านซ้ายด้านซ้ายของคลิปเนี่ยตรงนี้แหละมันจะว้าวแบบเยอะหน่อยมันใส่โค้งมาแบบนี้แหละแต่ถ้าคุณพวก110iรู้สึกมันจะมาตรงๆเลยนะมันจะมาแบบตรงๆเลยแบบนี้เลยตรงๆเลยก็คือวิธีการเปิดของ110iก็เปิดเหมือนไอดีเซาะซ้ายเซาะฝาข้างจมูกเซาะซ้ายเซาะฝานะเซาะซ้ายเซาะฝาข้างจมูกวาล์วแล้วก็เปิดเยื้องลงล่างตรงนี้แหละให้มันเป็นรีคือเปิดตรงนี้2มิลแล้วรูตรงนี้มัน20ใช่ไหมแล้วก็มันวัดรวมเป็น22
แล้วถ้าเราใส่ปลั๊กอินเราจะรู้เลยว่าอ๋อพอร์ตมันเยื้องลงล่าง22แต่ถามว่า22เนี่ยมันใหญ่ไหมมันไม่ใหญ่เราแค่เราเยื้องเราปรับทิศทางแค่นั้นแหละแล้วก็เปิดด้านข้างเนี่ยอีกนิดนึงถ้าใครอยากรู้ว่าผมเอาในทางนี้มาจากไหนผมดูตอนที่ว่ารถมันใส่ของจริงก็คือว่าการกับงานแบบกับใช้งานแบบจริงมันจะมีคราบน้ำมันไอเสียมันจะแทงมาประมาณนี้แหละเหมือนผมใส่ไอซากุไรเนี่ยไขควงเนี่ยมันจะมาแบบนี้แหละแล้วมันจะอากาศมันจะมาโดนมุมนี้แหละแล้วก็มันจะออกด้านข้างและด้านบนมันจะไม่มีรอยแบบรอยขมเหลาอะไรเลยนะก็คือว่ามันจะยังไงก็คือมันไม่โดนไม่ต้องไปเจียมันหรอกบางคนบอกว่าเกานู่นนี่นั่นไอ้เกาส่วนมากแคมคือมันโจทย์อยู่ที่แคมว่าเปิดพอได้เสียเท่าไรลบเครื่องเท่าไรโฟอากาศก็คือเราก็รู้กันอยู่ว่าหน่วยเป็น10mแต่เราวัดมาเป็นมิลส่วนมากแล้วก็ได้ดีมันต้องวัดกับน้ำเพราะเราไม่มีเครื่องเทสโฟอะไรแบบเครื่องเป็นล้านนั้นก็วิธีการเปิดก็แค่นี้เลยก็อีกนิดนึงก็แถมให้นิดนึงถ้าเป็นรถที่ว่าแคมแบบรู้ว่าแคมแบบโอเพนแล้วโอแลบแบบโอเพนแล้วหน้าปิดของไอดีเนี่ยเร็วมากนะเราก็แค่เปิดรูบาร์ประมาณ18กว่านี่แหละก็คือไปคิดเอาเองว่า18เท่าไหร่ก็ไม่มีอะไรมากก็แค่มาบอกแค่นี้แหละเป็นแนวทางพวกที่ว่าทำรถของเดิมมันจะไล่ยาก1 ร้อน2แก๊ก3กำลังอัดเกินอะไรเงี้ยบางคนแบบบ้าพลังแต่ไม่รู้ลิมิตของแคมแต่ละตัวมันนิสัยมันไม่เหมือนกันแคมแต่ละตัวก็มันบ่งบอกว่าแคมแบบนี้ใช้รอบเท่าไหร่ใช้อัตราส่วนขนาดเท่าไหร่แล้วก็ช่องพอร์ตไอดีต้องเพิ่มไหมช่องพอร์ตไอเสียจะเพิ่มไหมแต่ถ้าว่าสมมติว่าแคมเราแบบเราจัดเต็มแบบหมดวิชาแล้วอะไรแบบนี้แหละเราก็สามารถเปิดพอร์ตได้ตามเหมือนที่ผมบอกคือใช้หลักการพวกฝาออโต้นั่นแหละอันนี้ที่ผมเอามาเป็นแบบพรีเซนเตอร์เป็นพระเอกเลยก็คือฝาคลิกคาบูเนี่ยก็สมมติPIก็อยู่แบบนี้เลยเนี่ยนี่มองตรงๆนะมองตรงๆมันก็เยื้องๆเลยแต่ว่าถ้ามองเยื้องมันก็ตรงเลยนะมันสามารถแบบไงสร้างรอบสูงได้ครับก็คือรถออโต้เวลามันออกตัวแล้วมันล็อกคันเร่งแล้วอยู่ที่หน้าไมล์ประมาณ7-80มันก็ใช้รอบประมาณ 8,000 9,000 เกือบ10,000เกือบตัดรอบนะแล้ว110i มันใช้รอบเครื่องตอนเกียร์4ถ้าขี่ประมาณ7-80มันใช้ประมาณ 6,500 7,000เองก็คือย่านแรงม้ามันอยู่ประมาณนั้นแหละแต่ว่าพวกรถออโต้มันย้ายย่านแรงม้าแล้วเราก็ต้องย้ายย่านแรงม้าแคมด้วยส่วนมากถ้าเป็น110i ทำลูก53กล่องเดิมมันจะย้ายแรงม้าไปที่อยู่ประมาณ 9,800 ถึง 1,200 กล่องตัดแล้วไอ้พวกนี้ไม่ต้องทำอะไรเลยมันย้ายแบบย้ายมาแล้วก็คือมันทำช่องพอร์ตไอดีมาใหญ่แล้วมันย้ายมาแล้วแค่เรามาแค่ทำไอเสียตามจินตนาการที่ผมบอกก่อนหน้านี้จากคลิปแล้วก็วางท่อใหญ่ๆให้มันรถมันกินน้ำมันก็ไม่มีอะไรเยอะคนไหนปรึกษาเรื่องอะไรถ้าว่าซื้ออะไรผมก็สามารถปรึกษาคุยได้กันยาวแต่ว่าถ้ายังไม่ซื้อก็ไม่ต้องคุยกันเลยครับช่องทางที่ว่าผมอยากให้ติดต่อก็คือช่องทาง Facebook นะครับกดลิงก์ใต้รูปโปรไฟล์ครับมันจะมีลิงก์ใต้ที่รูปโปรไฟล์ของ TikTok มันจะเป็นแบบว่าลิงก์แล้วกดแล้วมันก็เด้งไปหน้า Facebook นะครับมันจะขึ้นว่าใหม่แคมซิ่งนะครับ